หลอดเลือดสมองที่เรารู้จักกันดีก็คือสโตรกหลอดเลือดสมองตีบแตกตันที่มีอาการเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตที่ทุกคนรู้จักกันดีเราเรียกว่าสโตรก 80-90% เกิดจากเรื่องของเส้นเลือดในสมองตีบแล้วก็เกิดการอุดตันอีก 10-20% เกิดจากเส้นเลือดในสมองแตกซึ่งอาการเหล่านี้ถ้าเกิดในวัยรุ่นเนี่ยเกิดจากเขามีพยาธิสภาพเดิมของสมองมีปัญหาเรื่องของหลอดเลือดเป็นเกิดจากความผิดปกติมาตั้งแต่กำเนิดแต่ถ้าเกิดในวัยกลางคนส่วนมากก็จะเกิดจากการใช้ชีวิตอาหารการกินพฤติกรรมการบริโภคการสูบบุหรี่การดื่มสุราเคมีในร่างกายเกินกินน้ำตาลเข้าไปเยอะกินข้าวแป้งเข้าไปเยอะกินบริโภคน้ำตาลไฮฟรุกโตสคอร์นไซรัปพวกนี้จะมีปัญหาทำให้หลอดเลือดเกิดอาการตีบแข็งเราบริโภคไขมันทรานเข้าไปเยอะทำให้สมองเราถ้าไม่ตีบหรือไม่ตัน 100% จะไม่เกิดอาการนั่นคือการสังเกตอาการในโรคหลอดเลือดสมองถ้าเป็นในวัยผู้ใหญ่ในวัยผู้สูงอายุส่วนมากก็เกิดจากความเสื่อมเรียกว่าเบาหวานความดันแบบนี้ก็จะมีปัญหาเรื่องของระบบหลอดเลือดเพราะนั่นคือหลักๆการรับประทานอาหารจะเป็นส่วนใหญ่อาหารที่สาเหตุทำให้เกิดโรคหลอดเลือดเสียหายหลอดเลือดตีบหลอดเลือดจนเกิดอาการอุดตันไขมันทรานทานของทอดซ้ำอาหารที่ทอดซ้ำบ่อยๆมันคือไขมันทรานเพราะฉะนั้นคือของทอดไม่ว่าจะเป็นน้ำมันหมูไม่ว่าจะเป็นน้ำมันอะไรก็ตามถ้าเกิดจุดเกิดควันจะเกิดเป็นไขมันทรานขึ้นซึ่งพอเข้าไปในหลอดเลือดแล้วทำให้เกิดกระบวนการอักเสบของเซลล์หนึ่งคือการบริโภคเนื้อสัตว์ที่เป็นเนื้อแดงเราในนั้นจะมีอะมิโนพอย่อยสลายแล้วได้อะมิโนโฮอร์โมนซิสตีนซึ่งตัวอะมิโนตัวนี้เป็นตัวมาร์กเกอร์คือเป็นตัวที่บอกว่าความเสี่ยงของการเกิดระดับโรคหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดคือค่าปกติไม่ควรจะเกิน 6.3 ถ้าเกินมากกว่านั้นสูงมากกว่านั้นก็คือจะมีความเสี่ยงมากขึ้นคนที่บริโภคเนื้อสัตว์ที่เป็นเนื้อแดงจึงควรลดการบริโภคลงแล้วก็การบริโภคอาหารที่เป็นเกลืออุตสาหกรรมเกลือไนเตรตไนไตรท์ผงปรุงรสสารปรุงรสทั้งหมดหรือเคมีที่เข้าไปเกินหรือความเครียดที่ทำให้ร่างกายเรามีอนุมูลอิสระเข้าไปมากเกินไปมันก็จะทำให้เกิดความเสื่อมของเซลล์แล้วทำให้เกิดความเสียหายของหลอดเลือดแล้วก็เม็ดเลือดได้เพราะนั่นคือหลักๆเกิดจากการบริโภคนะคะขอย้ำอีกทีนึงเกิดจากการบริโภคก็คือพวกน้ำตาลไฮฟรุกโตสคอร์นไซรัปแล้วก็ไขมันทรานควรจะต้องระมัดระวังแล้วก็ไปเพิ่มการบริโภคอาหารที่เป็นอาหารธรรมชาติพืชผักธรรมชาติผ่านการปรุงแต่งให้น้อยที่สุดของทอดควรหลีกเลี่ยงเพราะนั่นคือหลักๆสาเหตุแล้ววิธีการปรับเตือน13อาการเกี่ยวกับโรคหลอดเลือดสมองอาการแรกก็คือแขนขาอ่อนแรงซีกใดซีกหนึ่งนะคะแล้วก็ชาครึ่งซีกข้อที่2คือชาครึ่งซีกข้อที่3สูญเสียการทรงตัวข้อที่4การมองเห็นมีปัญหาสายตาเราจะแคบลงปกติเราจะมองเห็นแบบลานสายตาเราจะแทบ180องศาเพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดว่าใครมองเห็นแล้วลานสายตาแคบลงให้พึงระมัดระวังนะคะแล้วก็มองเห็นไม่ชัดการมองเห็นมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นข้างเดียวหรือ2ข้างข้อที่7คือการพูดไม่ชัดปากเบี้ยวลิ้นแข็งข้อที่8คือผิดปกติในเรื่องของการใช้ภาษานึกคำไม่ออกไม่เข้าใจภาษาพูดติดๆพูดตะกุกตะกักอะไรแบบนี้ข้อที่9ก็คือเวียนศีรษะบ้านหมุนข้อที่10ก็คือปวดศีรษะรุนแรงข้อที่11ก็คือแขนหรือการเคลื่อนไหวแบบแขนขาเนี่ยเคลื่อนไหวสเปะสปะข้อที่12ความจำเสื่อมแบบหลงลืมแบบทันทีทันใดนะซึ่งต่างจากสมองเสื่อมจะเป็นค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วก็ข้อ13คือซึมลงจนหมดสตินี่คืออาการ13อาการเตือนที่เสี่ยงที่จะเป็นโรคหลอดเลือดสมองจำง่ายๆนะคะ B fast B E F A S T B ก็คือบาลานซ์เสียการทรงตัวเพราะฉะนั้นการเดินลุกขึ้นยืนแล้วก็ไม่สามารถทรงตัวได้แบบนี้ให้สงสัยว่าเป็นโรคหลอดเลือดสมองแล้วก็ตัว E ก็คือ Eye เพราะนั่นคือการเคลื่อนไหวของลูกตาหรือการอย่างที่บอกการมองเห็นมีปัญหาลานสายตาแคบลงแบบนี้ให้สงสัยว่ามีปัญหาเรื่องของหลอดเลือดข้อที่3 face คือหน้าเพราะนั่นคือการอ่อนแรงของใบหน้ามุมปากตกมุมปากเบี้ยวน้ำลายไหลจากมุมปากที่ตกแบบนี้ให้เป็นข้อที่ต้องระวังนะคะแล้วก็ตัว A ก็คือ arm ก็คือไม่ว่าแขนหรือขาซีกใดซีกหนึ่งอ่อนแรงลงแล้วก็ตัว S คือ speed คือคำพูดอย่างที่บอกว่าพูดตะกุกตะกักนึกคำพูดไม่ออกไม่เข้าใจคำพูดใครพูดมาแล้วก็ไม่เข้าใจอันนี้คือเป็นสัญญาณเตือนนะคะแล้วก็อีกตัว T ก็คือ time คือระยะเวลาถ้ามีอาการทันทีที่เกิดอาการแบบนี้ควรจะไปถึงโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดภายในระยะเวลาเนี่ย
4 ชั่วโมงครึ่งเพราะฉะนั้นคือการที่หลอดเลือดถ้าเป็นส่วนอย่างที่บอกว่า 80-90% เกิดจากเรื่องของหลอดเลือดสมองตีบหรือตันเพราะฉะนั้นคือตีบหรือตันแบบนี้จะต้องให้ยาละลายริ่มเลือดถ้าใครมีแอสไพรินที่500 มิลลิกรัมให้เคี้ยวทันทีแล้วก็รีบส่งโรงพยาบาลหรือโทร1669ทันทีโรงพยาบาลใกล้บ้านที่ใกล้บ้านของท่านให้ไปถึงโรงพยาบาลภายใน4 ชั่วโมงครึ่งเขาเรียกว่า Golden Period เพื่อที่จะไม่ให้เซลล์สมองเกิดความเสียหายขึ้นจะเกิดร่องรอยของความพิการแบบนี้คุณต้องรีบที่จะไปโรงพยาบาลให้เร็วแล้วอาการที่เป็นโรคหลอดเลือดสมองจะมีถ้าคนเคยเป็นแล้วจะมีอาการกลับเป็นซ้ำได้อีกบ่อยๆถ้าคุณไม่ปรับเรื่องของพฤติกรรมการใช้ชีวิตเพราะฉะนั้นคืออาหารการกินอันดับแรกน้ำที่ดื่มต้องกินน้ำให้เพียงพอน้ำควรจะเป็นน้ำที่เป็นน้ำแร่หรือน้ำที่ใส่พวกอย่างเขาเอาพวกใบย่านางหรือใบบัวบกมาปั่นเพื่อเพิ่มแร่ธาตุให้น้ำกลายเป็นน้ำด่างpH ในร่างกายที่เราต้องการก็คือประมาณ 7.4 เพราะนั้นคือการดื่มน้ำด่างจะเป็นตัวช่วยในเรื่องของการทำความสะอาดในเรื่องของลำไส้ที่เรากินไขมันเข้าไปเกินเพราะว่าด่างไปเจอกับกรดไขมันก็จะเป็นทำให้เกิดการเขาเรียกว่า emulsifier เหมือนน้ำยาล้างจานทำให้คราบพวกที่อยู่ในลำไส้เนี่ยค่อยๆหลุดลอกออกไปหรือการกินผักให้เยอะๆจะเป็นตัวทำความสะอาดลำไส้ทำให้การดูดซึมสารอาหารดีขึ้นเพราะนั้นคือต้องปรับพฤติกรรมการที่จะเยียวยาเรื่องของหลอดเลือดหัวใจใช้การปรับเรื่องของอาหารการกินปรับพฤติกรรมเราเรียกว่าการใช้แนวของเวชศาสตร์ชะลอวัยหรือเวชศาสตร์อายุรวัตรคือใช้การปรับพฤติกรรมแบบนี้ดูแลสุขภาพแบบนี้แล้วการดูแลสุขภาพใช้การดูแลสุขภาพแบบองค์รวมกายจิตอารมณ์สังคมจิตวิญญาณเพราะฉะนั้นแค่อารมณ์อึดอัดแค่รู้สึกอึดอัดนั่นหมายถึงว่าสมดุลของฮอร์โมนในร่างกายเราเสียไป30 กว่าคู่แล้วก็ฮอร์โมนในเรื่องของฮอร์โมนเครียดกับฮอร์โมนต้านเครียดเสียสมดุลเพราะนั้นคือปฏิกิริยาเคมีเสียสมดุลไป1,000 กว่ารายการแบบนี้ก็คือเลยจำเป็นที่จะต้องจัดการในเรื่องของทั้งอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็เรื่องของอาหารการกินเพราะนั้นคือการพัฒนาการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมแบบนี้คือถ้าเกิดว่าคุณเกิดอาการเวียนหัวบ้านหมุน1 ครั้งนั่นให้พึงระวังไว้ว่าสัญญาณหลอดเลือดทั้งสมองและหัวใจอาจจะมีปัญหาคุณต้องเฝ้าระวังแล้วก็จำ13 อาการที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่หรือจำคำว่า B fast นั่นคือสัญญาณของโรคสโตรกหลอดเลือดสมองตีบหรือตันถ้าแตกเนี่ยจะเกิดอาการปวดศีรษะปวดมากปวดรุนแรงแล้วหลังจากนั้นก็คือถ้าส่องที่ลูกตาม่านตาจะขยายไม่เท่ากันแบบนี้หลอดเลือดในสมองแตกแล้วเพราะนั้นคือทันทีที่เกิดอาการไม่ต้องรอประเมินอาการแล้วนะคะรีบส่งโรงพยาบาลโดยด่วนเพราะต้องให้ยาขยายหลอดเลือดก่อนที่หลอดเลือดสมองจะแตกเพราะนั้นคือถ้าปวดศีรษะรุนแรงปวดมากๆจำเป็นที่จะต้องรีบไปโรงพยาบาลการดูแลสุขภาพหลอดเลือดอาหารที่เราการปรับพฤติกรรมนะอย่างที่บอกว่าการดูแลหลอดเลือดดูแลจากเรื่องของอาหารการกินอาหารที่เราจะควรบริโภคก็อย่างที่บอกว่าสารอาหารให้ครบ5 หมู่โปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันเนื้อแดงเพราะนั่นคือจะมีตัวอะมิโนโฮโมซิสตีอินอย่างที่บอกว่าตัวเนี้ยเมื่อเราบริโภคเข้าไปย่อยสลายแล้วเรากินพวกวิตามินกลุ่มวิตามิน B ไม่เพียงพอมันจะเหลือตกค้างแล้วก็ไปทำลายผนังของหลอดเลือดแล้วพอเรากินไขมันทรานของผัดของทอดซ้ำๆมันจะเกิดการอุดตันได้ง่ายเพราะนั้นคือรอยตัวโฮโมซิสตีนจะทำให้หลอดเลือดเกิดการขรุขระเกิดเป็นแผลขึ้นมาแล้วร่างกายเราเกิดการซ่อมก็คือเอาเกล็ดเลือดมาอุดเพื่อไม่ให้หลอดเลือดเสียหายแบบนี้จะทำให้หลอดเลือดยิ่งเกิดการตีบแคบมากขึ้นเพราะนั่นคือการกินไขมันทรานจะเป็นไขมันตัวเล็กๆเราเรียกว่า smaller denser LDL พวกนี้จะเข้าไปมุดพอไปชนผนังหลอดเลือดจะมุดเข้าไปอยู่ไปใต้ผนังของหลอดเลือดทำให้หลอดเลือดจากที่เป็นหลอดเลือดที่กว้างๆก็จะตีบค่อยๆตีบแคบขึ้นมาเพราะนั่นคือไขมันทรานของทอดเลยจำเป็นต้องหลีกเลี่ยงแล้วก็มาทานอาหารที่เป็นพืชผักให้มากยิ่งขึ้นพืชผักก็คือพืชผักที่ปลอดสารแล้วก็ไม่ตัดแต่งพันธุกรรมกินให้ครบทุกสีกินเวียนกันภายในอาทิตย์หนึ่งไม่ควรเกิน3 ครั้งต่อสัปดาห์ในแต่ละชนิดนะคะก็คือสีขาวพวกนี้จะดูแลในเรื่องของหลอดเลือดไม่ว่าจะเป็นกระเทียมไม่ว่าจะเป็นอะไรเนี้ยพวกนี้จะดูแลในหลอดเลือดเพราะฉะนั้นคือเราจะกินอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้เราจะต้องกินให้ครบเพราะว่าในแต่ละพืชผักแต่ละสีจะมีสารอาหารไม่เหมือนกัน
ร่างกายเราจำเป็นต้องใช้ทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นคือตั้งแต่สีขาวสีเขียวสีเหลืองสีส้มสีแดงสีม่วงสีดำสีน้ำเงินถ้าหาเวียนมารับประทานได้ก็พยายามบริโภคแบบนี้แล้วก็ดูแลในเรื่องของไขมันต้องใช้ไขมันดีคือโอเมก้า3โอเมก้า3จะลดการอักเสบในร่างกายโอเมก้า6ที่กินเกินจะเป็นเพิ่มการอักเสบเพราะนั้นคือในน้ำมันพืชส่วนใหญ่ถ้าไม่ใช่เป็นไขมันทรานจะมีโอเมก้า3 6 9อยู่แล้วเพราะนั้นคือโอเมก้า3คืออย่างที่บอกว่าลดการอักเสบโอเมก้า6ทำให้เกิดการอักเสบโอเมก้า9จะเป็นตัวปรับสมดุลระหว่างโอเมก้า3กับโอเมก้า6ไม่ให้มีปัญหากับร่างกายเราเพราะนั่นคือไขมันดีเราจะจำเป็นต้องกินน้ำมันมะพร้าวเป็นไขมันดีที่เราจำเป็นต้องกินคนที่มีปัญหาโรคหลอดเลือดสมองน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นแนะนำให้รับประทานเพื่อที่จะไปซ่อมหลอดเลือดซ่อมในเรื่องของเซลล์ไขมันเซลล์ของเราโดยรวมแล้ว 80-90% จะเป็นไขมันเป็นองค์ประกอบเพราะฉะนั้นคือเราเลยจำเป็นต้องชดเชยด้วยไขมันดีแล้วไปลดเรื่องข้าวแป้งน้ำตาลลงเพราะฉะนั้นข้าวแป้งน้ำตาลจะทำให้หลอดเลือดเกิดกระบวนการเราเรียกว่าไปจับกับโปรตีนแล้วทำให้เสียหายกระบวนการนี้เราเรียกว่าไกลเคชันให้ดูจากเรื่องที่ตาขุ่นๆขาวๆก็คือไปจับแล้วมันเลนตาขุ่นที่เราเรียกว่าต้อกระจกแต่มันคือเวลาไปจับกับเซลล์อื่นก็จะมีปัญหาแบบนี้เหมือนกันเพราะนั่นคือข้าวแป้งน้ำตาลเลยจำเป็นต้องให้ลดลงหมู่คาร์โบไฮเดรตนะให้กินข้าวเป็นอาหารวัฒนธรรมเพราะฉะนั้นก็คือถ้าลดการบริโภคข้าวหรือไม่กินข้าวให้ไปกินหัวเผือกหัวมันแทนได้ในพืชก็มีคาร์โบไฮเดรตนะในผักก็มีคาร์โบไฮเดรตเพราะฉะนั้นคือคาร์โบไฮเดรตเราไม่ขาดเราจะส่วนมากเราจะเกินสิ่งที่ต้องให้ระวังอีกอย่างหนึ่งคือไฮฟรุกโตสคอนไซรัปก็คืออาหารอะไรก็ตามน้ำบรรจุขวดที่บรรจุขวดทุกอย่างที่มีรสหวานผ่านกระบวนการแบบนี้ให้คิดว่าเป็นไฮฟรุกโตสคอนไซรัปน้ำที่ควรจะดื่มก็คือน้ำเปล่าธรรมดาควรจะดื่มประมาณ 1.5 ลิตรคือประมาณ30 ซีซีต่อน้ำหนักตัว1กิโลกรัมเพราะฉะนั้นคือ 1.5 ลิตรคน50กิโลก็กินประมาณลิตรครึ่งเพราะนั้นคือใครที่น้ำหนักมากกว่านั้นก็กินดื่มให้มากกว่านั้นแล้วก็เรื่องของการพักผ่อนเพราะนั้นการพักผ่อนควรนอนตั้งแต่4 ทุ่มจนถึงตี 2เพื่อให้โกรทฮอร์โมนหลั่งแล้วสารอาหารที่กินอย่างที่บอกว่าไขมันให้หลีกเลี่ยงของผัดของทอดเพราะมันคือไขมันทรานแค่ทำแบบนี้นะแล้วก็จัดการเรื่องของอารมณ์ตามในเรื่องของอารมณ์ไม่ให้เกิดอารมณ์เครียดอารมณ์เศร้าอารมณ์อึดอัดเพราะนั่นคืออารมณ์ถ้าเคมีในร่างกายเกิดร่างกายป่วยอารมณ์จะไปจับกับอารมณ์ที่ไม่ดีจะรู้สึกเครียดหงุดหงิดซึมเศร้าถ้าอาการแบบนี้นะให้พึงระวังว่าแบบนี้สุขภาพเริ่มเสียหายแล้วอารมณ์เป็นตัวบอกภาวะความสมดุลของฮอร์โมนได้อย่างที่แค่บอกอารมณ์อึดอัดสมดุลของฮอร์โมนเครียดกับฮอร์โมนต้านเครียดเสียทันทีเพราะฉะนั้นยิ่งอารมณ์ไม่ดีอารมณ์เครียดหงุดหงิดโมโหแบบนี้อารมณ์ด้านลบเยอะๆแบบนี้ปฏิกิริยาในเคมีในร่างกายเสียกว่า1,000 กว่ารายการในเรื่องของสุขภาพการดูแลสุขภาพแบบนี้หลอดเลือดคือท่อลำเลียงน้ำและสารอาหารเข้าสู่ร่างกายเราถ้าหลอดเลือดหรือตัวที่ขนส่งระบบลำเลียงขนส่งไปสู่เซลล์ไม่ดีเสียหายเซลล์ส่วนปลายก็จะเกิดการเสียหายขึ้นเพราะนั้นคือถ้าหัวใจทำงานไม่ดีหลอดเลือดทำงานไม่ดีสุขภาพระดับเซลล์คุณจะเสียหายเพราะนั้นคืออาการเจ็บป่วยก็คือสัญญาณเล็กๆที่บอกก็คือความเจ็บป่วยก็คือ illness ก็คือความเจ็บป่วยแบบนี้เป็นตัวบอกสัญญาณว่าแต่ถ้าไปตรวจจะไม่เจอในยังไม่ถึงขนาดระดับของอวัยวะเสียหายแต่ถ้าเกิดอาการวินิจฉัยว่าเป็นโรคแบบนี้เราเรียกว่า disease คือโรคแบบนี้ก็คือความเสียหายเกิดขึ้นในระดับของอวัยวะแล้วอย่างเช่นหลอดเลือดในสมองเสียหายจนเกิดความเสียหายของสมองแบบนี้เราก็จะเรียกว่าเป็นระดับของโรคเพราะนั้นคือการดูแลสุขภาพเลยจำเป็นที่ต้องกลับมาพิถีพิถันเรื่องของการใช้ชีวิตลดเคมีออกจากร่างกายลดในเรื่องของความปัจจัยเรื่องของความเครียดแล้วก็อย่างที่บอกว่าอนุมูลอิสระในร่างกายเราแม้แต่รังสีแม้แต่เรื่องของเขม่า PM 2.5 แม้แต่การสูบบุหรี่แม้แต่การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตัวที่อะไรก็ตามที่ทำลายสุขภาพจงพึงหลีกเลี่ยงแล้วก็ปรับมุมคิดว่าคนสุขภาพดีเขาดูแลสุขภาพกายและสุขภาพจิตอย่างไรนั่นคือการปรับเพื่อไม่ให้สมองเราถ้าพูดคำว่าห้ามถ้าห้ามคนเป็นโรคหลอดเลือดสมองห้ามกินน้ำอัดลมห้ามกินข้าวห้ามกินเลยภาพในหัวจิตใต้สำนึกจะเป็นทั้งสิ่งที่คุณห้ามทั้งหมดเลยเพราะนี่คือการปรับพฤติกรรมเลยทำไม่ได้ถ้าอยากจะให้ในระดับโครงสร้างของสมองจิตใต้สำนึกช่วยจะต้องคิดปรับมุมคิดใหม่ว่าคนมีสุขภาพดีเขาใช้วิธีการดำเนินชีวิตอย่างไรแบบนี้คุณจะมีตัวช่วยในระดับของจิตใต้สำนึกในระดับของสมองแล้วคุณจะปรับพฤติกรรมได้ง่ายขึ้น
ก็ฝากไว้เป็นตัวคอยเตือนว่าโรคระบบหลอดเลือดอาการสัญญาณเตือนเล็กๆน้อยๆแบบนี้เราพึงจะต้องระมัดระวังแล้วก็จำให้ได้ทั้งหลอดเลือดสมองหลอดเลือดหัวใจแล้วก็เรื่องของอัลไซเมอร์ก็คืออาการหลงลืมแล้วก็จำอะไรไม่ค่อยได้ทักษะที่เคยทำได้ก็ทำไม่ได้วางของไม่เป็นที่คุมอารมณ์ไม่ได้ทรงตัวไม่ได้อะไรแบบนี้ที่เกี่ยวกับสมองสำคัญเสมอเพราะฉะนั้นคือการมาตามรู้ตามดูอารมณ์มาเยียวยาเรื่องของสุขภาพแบบองค์รวมจะเป็นตัวช่วยฟื้นฟูในเรื่องของสุขภาพรักษาส่งเสริมป้องกันในการบำบัดเยียวยาแบบนี้คุณต้องทำแบบองค์รวมครบองค์ประกอบแบบนี้ถึงจะได้สุขภาพกลับคืนมา